ตอนนี้ปี2554ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะเป็นปีกระต่ายที่นำพาความโศกสลดในเรื่องของภัยธรรมชาติมาสู่เรานะคะต่อไปก็เป็นปีใหม่พวกเราต้องยิ้มรับปีใหม่นะคะ2555เพราะลงท้ายด้วยเลข5เป็นปีที่จะมีแต่ความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ร้ายๆก็ให้ผ่านพ้นไปต่อไปเราก็มาเตรียมรับสิ่งดีๆสวัสดีค่ะ